สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามีเรื่องระดับตำนานมาเล่าเรื่องที่ทุกคนเคยเห็นแม้แต่ในอิโมจิบนมือถือเลยครับใช่เลยค่ะ ลองพิมพ์คำว่ารูปปั้นในมือถือดูสิคะ รับรองเจอเจ้าหน้าหินสีเทาๆ ปากคว่ำๆ หน้าตาอื่นๆโผล่มาแน่นอน เจ้านั่นมีชื่อทางการว่าโมอายครับตั้งอยู่บนเกาะอีสเตอร์หรือที่ชาวพื้นเมืองเรียกว่าเกาะราปานุยประเทศชิลี แล้วรู้ไหมคะ ภาพจำที่เราเห็นกันมาทั้งชีวิต ว่าโมอายเป็นแค่หัวหินตั้งอยู่บนพื้นเนี่ย จริงๆ แล้วน้องเขามีลำตัวซ่อนอยู่ใต้ดินด้วยนะคะ ช็อตฟิลปะลาเชื่อว่าหลายคนเพิ่งรู้ครั้งแรกต้องร้องเฮ้ยจริงดิแน่นอนวันนี้เลยจะพาไปขุดความลับใต้ดินของโมอายกันครับ แล้วความเชื่อที่ว่าโมอายมีแค่หัวเริ่มมาจากไหนล่ะคะ ย้อนไปศตวรรษที่ 18 ครับ นักสำรวจชาวดัตช์แยคอบร็อกเกเวนล่องเรือมาเจอเกาะนี้ในวันอีสเตอร์พอดี ก็เลยตั้งชื่อว่าเกาะอีสเตอร์ซะเลย พอขึ้นฝั่งปุ๊บ ก็เจอหัวหินยักษ์โผล่พ้นดินเรียงรายเต็มลาดเขา เขาก็เลยสเก็ตชภาพหัวกลับไปรายงานที่ยุโรป จนกลายเป็นภาพจำระดับป๊อปเคาเจอร์ไงคะ ทั้งที่จริงๆ โมอายทุกตัวมีตัวด้วย ไม่ได้มีแค่หัว ทีนี้หลายคนก็สงสัย อ้าว แล้วทำไมตัวมันไปอยู่ใต้ดินล่ะ ใครเอาไปฝัง ไม่มีใครว่างไปขุดหลุมฝังรูปปั้นหนัก 14 ตันหรอกค่ะ ต้องยกความดีให้ความธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ คือโมไอส์ส่วนใหญ่ถูกแกะที่ภูเขาไฟราโนรารากู ซึ่งเป็นเหมือนโรงงานผลิตโมไอของเกาะ พอตั้งอยู่บนลาดเขาเป็นร้อยปี ฝนตก ดินถล่ม ดินโคลนก็ค่อยๆ ทับถมขึ้นมาเรื่อยๆ จากมิดตะตุ่ม มิดเข่า มิดเอว จนเหลือแต่หัวโผล่มาให้ฝรั่งยุคแรกเห็น มันไม่ได้โดนฝังครับ มันแค่โดนธรรมชาติกลบครับ เหมือนเราจอดจักรยานทิ้งไว้ริมเขาเป็น100 ปีอะค่ะ กลับมาอีกที ดินโคลนถมจนเหลือแต่แฮนด์โผล่มาฟิลนั้นเลย แล้วพีคตรงที่ทีมนักโบราณคดีจากโครงการ EISP เขาลองขุดดินลึกลงไปเกือบ 5 เมตร ปรากฏว่าเจอรอยแกะสลักบนหลังและลำตัวของโมอายด้วยครับ ว้าวมากค่ะ เพราะส่วนหัวที่โผล่พ้นดินมาเจอลมเจอฝนมันสึกจนหน้าตาจืดไปหมดแล้ว แต่ลำตัวที่ถูกดินกลบไว้ ดินมันทำหน้าที่เหมือนมาร์กพอกผิว ช่วยรักษาลวดลายเอาไว้เนียนกริบเลยค่ะ ลวดลายที่เจอก็ลึกซึ้งมากครับ มีลายเรือแคนูหรือว่ากาสะท้อนว่าชาวราปานุยเดินเรือเก่งมาก แล้วก็มีรูปขวานหินโทคิซึ่งก็คือเครื่องมือที่ช่างแกะโมอายนั่นแหละครับ คือช่างแกะรูปปั้นเสร็จ แล้วแกะรูปเครื่องมือที่ใช้แกะวนรูปปั้นอีกที Inception ซ้อน Inception ไปอีกคูลมากค่ะ ทีนี้คำถามที่คาใจคนทั้งโลก รูปปั้นหนัก 14 ตัน บางตัว 80 ตัน คนโบราณที่ไม่มีล้อไม่มีเครนขนย้ายไปตั้งรอบเกาะได้ยังไง หรือว่ากระซิบครับ มนุษย์ต่างดาว พักเรื่องเอเลี่ยนไว้ก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้คือความอัจฉริยะของมนุษย์ล้วนๆ ตำนานชาวราปานุยบอกว่าโมอายมันเดินไปเองจ้า เดินไปเองมีขาเหรอครับ นักโบราณคดีเอาตำนานมาทดลองจริง ปรากฏว่าเดินได้จริงค่ะ เขาใช้เรือก3 เส้นผูกตัวโมอายที่ตั้งขึ้น แล้วให้คน3 กลุ่มดึงสลับซ้ายขวา ให้มันโยกแล้วก้าวไปข้างหน้าทีละสเต็ป อ๋อ เหมือนเวลาเราย้ายตู้เย็นใบใหญ่ๆที่ยกไม่ไหว ก็เอียงซ้ายที ขวาที บิดให้มันเดินไปทีละนิดนั่นเอง วิศวกรรมโบราณที่ฉลาดมากครับ แล้วยังมีอีกมายาคติที่ฝังหัวคนมานานค่ะ เรื่องการล่มสลายของอารยธรรมบนเกาะ ที่เขาเล่าว่า ชาวเกาะบ้าสร้างโมอายจนตัดต้นไม้หมดเกาะ ระบบนิเวศพัง อดอยากจนสูญสลายไป แต่งานวิจัยล่าสุดบอกว่าทฤษฎีนี้ตัดสินพวกเขาแรงไปหน่อยครับ จริงๆ แล้วชาวราปานุยไม่ได้นั่งรอความตาย แต่เขาปรับตัวเก่งสุดยอด พอสภาพแวดล้อมเปลี่ยน เขาก็รีแบรนดิ้งวัฒนธรรมตัวเองใหม่ จากบูชาโมอายไปสู่ลัทธิมนุษย์นก เหมือนบริษัทใหญ่ปรับ Product ตอนวิกฤตเลยค่ะ เขาเปลี่ยนมาแข่งว่ายน้ำไปเก็บไข่นกนางนวล ใครสำเร็จก็ได้เป็นผู้นำเกาะปีนั้น เป็นการจัดสรรอำนาจใหม่ที่เข้ากับยุคสมัย เอาล่ะครับคำถามสุดท้าย แล้วอนาคตของโมอายจะเป็นยังไงต่อไป พูดแล้วแอบเศร้าค่ะ เพราะตอนนี้ปู่โมอายกำลังเจอภัยใหม่ คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ น้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นเรื่อยๆ กำลังกัดเซาะแท่นหินที่โมอายตั้งอยู่ มีงานวิจัยเตือนเลยครับ ว่าบางจุดอาจจะถูกกลืนหายไปในทะเลภายในปี 2080 ยังไม่รวมนักท่องเที่ยวที่ชอบเอามือไปจับไปปีน ซึ่งหินมันเปราะบางมาก สัมผัสบ่อยๆ ก็สึก โชคดีที่มีองค์กรอย่าง EISP เร่งทำงานแข่งกับเวลาเพื่ออนุรักษ์ไว้ บทเรียนของเรื่องนี้คือ อย่าตัดสินโมอายแค่ที่หัวค่ะ เพราะลึกลงใต้ดินยังมีเรื่องราวของความอุตสาหะ
ภูมิปัญญาและการเอาตัวรอดของมนุษย์ซ่อนอยู่อีกเยอะเลยค่ะ สิ่งที่ตาเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมดของความจริงเสมอไปนะครับ หวังว่าต่อไปเวลาทุกคนใช้อีโมจิรูปปั้นเห็น จะนึกถึงลำตัวลวดลาย และความอัจฉริยะของชาวราปานวยกันมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป